ดิฉันนางสาวกมลรัตน์บุญซ้อนได้มีโอกาสร่วมพูดคุยกับคุณครูสมบูรณ์สุคนธพงศ์ในการสร้างศาลาเรือนไทยกลางน้ำที่โรงเรียนขามทะเลสอวิทยานอกจากนี้ยังมีพระพุทธรูปศิลาปรางประธานพรที่แกะสลักจากหินเหลืองน้ำหนัก37ตันและพระประจำวันเกิดทั้งหมด8องค์ค่ะเมื่อใกล้จะเกษียณอายุราชการซึ่งเหลือเวลาอีกประมาณ2 ปีท่านคิดอยู่เสมอว่าชีวิตและโอกาสในการที่จะทำงานเริ่มน้อยลงเรื่อยๆตามวัยและสังขารเวลาที่เหลือจึงต้องเร่งรีบกว่ายามหนุ่มโรงเรียนขามทะเลสอวิทยาได้รับการยอมรับถึงตำนานด้านกีฬาวอลเลย์บอลที่มีมาอย่างยาวนานคุณครูเล่าว่าเราจะทำให้โรงเรียนรุ่งเรืองในมิติเดียวคือด้านกีฬาไม่ได้โรงเรียนขามทะเลสอวิทยายังมีส่วนที่จะต้องปรับปรุงพัฒนาให้มีความโดดเด่นในด้านต่างๆยิ่งขึ้นไปในหลายๆด้านเมื่อหลายปีก่อนคุณครูนำนักเรียนปลูกมะพร้าวที่บ่อน้ำบริเวณโรงเรียนจนทำให้โรงเรียนเกิดความร่มเย็นสวยงามความคิดจินตนาการในการสร้างที่จะทำให้โรงเรียนพัฒนาจึงเกิดขึ้นอยู่ในสมองตลอดเวลาสมองได้สร้างจินตนาการภาพให้เกิดขึ้นคือการทำให้โรงเรียนสวยสดงดงามเต็มไปด้วยเอกลักษณ์ความเป็นไทยสร้างความโดดเด่นที่แตกต่างจากสถาบันการศึกษาอื่นๆสิ่งที่คิดและวาดฝันได้เกิดขึ้นในความคิดว่าต้องเป็นอย่างนั้นและต้องเป็นอย่างนี้ตามที่คุณครูคิดเป็นเวลาหลายปีสุดท้ายค่ะความคิดของคุณครูจึงหยุดอยู่ที่การสร้างศาลาเรือนไทยขึ้น3หลังโดยหลังแรกให้อยู่กลางสระน้ำหลังที่2ให้อยู่ที่ประตูทางเข้าและหลังที่3สร้างเป็นเรือนเกียรติยศที่โรงเรียนประสบผลสำเร็จด้านกีฬาวอลเลย์บอลซึ่งจากประสบการณ์ในการสร้างเรือนไทยของคุณครูจึงทำให้คิดว่าตนเองจะต้องทำได้แต่จำเป็นที่จะต้องใช้เงินจำนวนมากและต้องฟันฝ่าอุปสรรคต่างๆแต่เรื่องอุปสรรคนั้นไม่เป็นปัญหากับหัวใจที่เต็มไปด้วยการทำเพื่อส่วนรวมของคุณครูอยู่แล้วแต่เรื่องเงินจะทำอย่างไรเป็นความโชคดีของชีวิตค่ะได้มีโอกาสได้รู้จักเคารพนับถือกับครอบครัวคุณทวชชัยคุณปริญญาธรยืนยงเตชะหิรันเจ้าของบริษัทโชคยืนยงอุตสาหกรรมจำกัดที่ตั้งอยู่ในเขตอำเภอขามทะเลสอความสัมพันธ์ใกล้ชิดเคารพรักดังญาติมิตรไปมาหาสู่กันทำให้ทราบว่าท่านทั้งสองเป็นผู้ที่มีความกล้าได้กล้าเสียมีจิตใจเป็นบุญเป็นกุศลหลายปีที่ผ่านมาท่านได้ให้การอุปการะดูแลนักกีฬาวอลเลย์บอลของโรงเรียนขามทะเลสอวิทยาเป็นอย่างดีทั้งในเรื่องของความเป็นอยู่อาหารการกินเสื้อผ้ารองเท้าและดูแลนักกีฬาที่ได้รับบาดเจ็บช่วยเกื้อกูลในสิ่งที่ขาดแคลนโดยไม่หวังสิ่งใดตอบแทนจึงทำให้คุณครูได้ตัดสินใจพูดคุยกับคุณปริญญาธรให้ทราบถึงความตั้งใจและอธิบายจินตนาภาพให้ฟังถึงการสร้างศาลาเรือนไทยและพระพุทธรูปซึ่งคุณปริญญาธรเข้าใจในเหตุผลและได้เล็งเห็นถึงประโยชน์ที่จะเกิดขึ้นกับทางโรงเรียนชุมชนและสังคมและได้ให้การสนับสนุนงบประมาณในการดำเนินงานทั้งหมดซึ่งคาดว่าจะต้องใช้เงินมากนับถึง10 ล้านบาททำให้โรงเรียนขามทะเลสอวิทยาได้รับสิ่งที่ล้ำค่าที่สุดให้เกิดขึ้นในโรงเรียนนอกจากจะเป็นสิ่งที่ล้ำค่าประจำโรงเรียนแล้วก็ยังเป็นแหล่งวัฒนธรรมที่โดดเด่นสวยงามและเชิดชูเอกลักษณ์ความเป็นไทยของอำเภอขามทะเลสอด้วย เด็ก
ติโสภะคะวาอะระหังสัมมาสัมพุทโธนะโมข้าจะไหว้พระพุทธเจ้านะโมข้าจะไหว้พระธรรมเจ้าของพระพุทธองค์นะโมข้าจะไหว้พระสังฆเจ้าของพระพุทธองค์เมื่อข้าจะดับจิตลง